สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากินชาแนลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคนวันนี้เรามาด้วยเมนูตำเส้นเล็กนะคะทุกคนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ตำก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนคือไม่มีถั่วงอกก็เลยเรียกเป็นตำเส้นเล็กไปเลยจ้ามีเส้นเล็กตำเส้นเล็กใส่ลูกชิ้นหมูนะคะทุกคนลูกชิ้นหมูเยอะๆแล้วก็มีอะไรนะแล้วก็มีแคบหมูนะคะแล้วก็มีผักกาดเขียวกะหล่ำ ไปเลยนะคะ เราไปซับๆด้วยกันเลยนะคะทุกคน นี่อืดแล้วมั้งคะถ่ายรูปนี่เราจะไปทานกันเลยนะคะทุกคน ไปเลยนะคะซับๆดูสิ3 ก้อน คือเยอะมากเลยเพื่อนนี่ไปเลยนะคะอืมอืมทำอะไรก็อร่อยหมดคนไทยขอใส่ปลาร้าอืมลูกชิ้นจัมโบ้ขนาดผ่าครึ่งยังคำใหญ่อืมขออนุญาตใช้มือนะคะอืมยาวแล้วนะเพื่อนอืม ทำไมมันแน่นเร็วจังเลยไม่เหมือนทานขนมจีนนะคะเพื่อนๆทานเส้นบะหมี่เส้นไอ้พวกเนี้ยมันจะแบบแน่นไปเลยค่ะอันใหญ่ๆอืมต้องเด็ดอย่างนี้เลยเพื่อนๆยาวอืมอืมอืมเวลาทำอืมอืมกระเด็นเข้าตานี่จบข่าวเลยนะอืมอืมสับ
ลูกกินใหญ่ไปนะขนาดผ่าครึ่งอืมอืมสู้ๆจะหมดแล้วเนี่ยเผ็ดว่าจะไม่ทำเผ็ดรอดไม่รอดเพื่อนๆเผ็ดมากอืมเผ็ดตั้งเยอะอืมเสียบท้องเขาลูกชิ้นคำนะครับเพื่อนเผ็ดมากอืมอืมเผ็ดเหงื่อออกกันเผ็ดมากไม่หวานแบบเออมันฝนชะลมเลยเพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนคือเผ็ดมากอะแล้วเจอกันคลิปหน้าทางให้สภาพขออภัยด้วยนะคะคลิปเผ็ดมากจริงเพื่อนไปก่อนนะคะดูเหงื่ออืม